ฉันมาเจาะเลือดไปเลยนะนำทางไป หลังต่อไปหมู่8มาเยอะเหมือนกันไปกันเลยหาทางเข้าไม่เจอทำไงดีเจอแล้วหลังโน้นแต่หาทางเข้าก่อนต้องหาทางเข้าก่อนหลังโน้นหลังกลางนาไม่รู้หาทางเข้าก่อนอยู่ตรงไหนเลยถามถึงเลยร้านค้า3 ทีแล้วจะมีทางเข้านี่ปะใช่นี่ไหมใช่แหละไปค่ะเธอไปฟ้องตำรวจอย่านะ